มาต่อกันครับกับพาร์ทที่แล้วเจ๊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 อุ้ยจะตกว้าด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 าขุดไว้ก่อนโอ้ขุดเร็วจริงขุดเร็วจริงจะส่งมาทำเครื่องอะไรอ๋อพันนี้เราเจอเหล็กนี่เจ๊จะเร็วงับต่อไฟจากไหนเนี่ยนี่คือประเด็นพอตุนพลไม่รู้ครับหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมดูนี่คืออะไรโอ้เชี่ยทดลองแมวไม่ปลอดภัยไปเวลายังเสียทีอยู่เลยโอ้อีกนานนะครับผมจบคลิปแล้วกันถึงนาทีไม่ตกใจเรือหายไปกระต้องจมจะไปตัดไม้กัน